สวัสดีค่ะมีท่านหนึ่งนะคะถามหมอมาค่ะว่าฟอกเลือดไตอยู่นะคะแล้วก็ไม่อยากที่จะฟอกแล้วค่ะถามมาว่าจะต้องดูยังไงนะคะถึงจะดูว่าสามารถที่จะหยุดฟอกเลือดไตได้หรือเปล่านะคะก่อนอื่นท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูในช anel นี้นะคะช anel นี้คือช่องของหมอไตให้คำตอบนะคะจะให้ความรู้เรื่องไตเบาหวานความดันไขมันนะคะแล้วก็ความรู้การแพทย์ด้านต่างๆนะคะท่านสามารถที่จะกดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเวลามีวิดีโออัปโหลดใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนค่ะวันนี้จะเป็นคำถามของท่านที่ฝากคำถามไว้ที่ LINE Official นะคะท่านใดต้องการฝากคำถามค่ะพิมพ์มานะคะ @ดรหนิงค่ะ DOCTORING นะคะกลับมาที่คำถามนะคะท่านนี้สอบถามมาว่าขออนุญาตสอบถามคุณหมอด้วยนะคะผู้ป่วยเริ่มฟอกไตไป2วันค่ะก็คือน่าจะประมาณวันที่27กับวันที่28ที่ผ่านมานี้เองนะคะ แล้วก็ถามว่ามีโอกาสที่จะไม่ฟอกต่อหรือไม่นะคะและต้องดูอย่างไรว่าจะต้องฟอกต่อหรือไม่ต้องฟอกนะคะแล้วก็ใส่มาว่าคนไข้ไม่อยากฟอกเลือดไตนะคะในกรณีนี้ค่ะจะมีหลายอย่างนะคะที่จะเป็นข้อพิจารณาค่ะว่าผู้ป่วยของเราสามารถที่จะหยุดฟอกเลือดได้หรือไม่ข้อแรกนะคะก็คือดูก่อนค่ะว่าผู้ป่วยณตอนแรกเลยที่คุณหมอแนะนำให้รับการฟอกเลือดไตเนี่ยค่ะเป็นผู้ป่วยไตระยะไหนนะคะไตเรื้อรังของเรามีอยู่ทั้งหมด5ระยะนะคะ1 2 3 4 5ค่ะระยะ1คือระยะต้นระยะ5คือระยะท้ายนะคะถ้าเกิดท่านใดค่ะเป็นไตเรื้อรังมาเรื่อยๆนะคะเช่นเป็นระยะ4ระยะ5แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไตนะคะที่เราเรียกกันค่ะว่า GFR นะคะลดลงมาเรื่อยๆแล้วก็คุณหมอแนะนำให้รับการฟอกเลือดในกรณีนี้ค่ะหมอใช้คำว่ามักจะนะคะโอกาสสูงมากๆเลย90กว่าเปอร์เซ็นต์ถึงประมาณ100%เลยเนี่ยค่ะก็คือว่าจะต้องรับการฟอกเลือดไปตลอดนะคะอันนี้วิธีเดียวที่จะต้องไม่ต้องรับการฟอกเลือดก็คือต้องรับการปลูกถ่ายไตนะคะแต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่ได้เป็นไตเรื้อรังในกรณีที่หมอเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะท่านอาจจะเป็นไตเฉียบพลันนะคะไตเฉียบพลันหมายถึงว่าเมื่อก่อนไม่ได้เป็นโรคไตนะคะอยู่ๆก็เกิดเรื่องนะคะแล้วอันนี้ต้องรับการฟอกเลือดอันนี้อาจจะหายได้นะคะก็ต้องถามคุณหมอเนี่ยแหละค่ะว่าท่านจะสามารถมีโอกาสจะหายขาดหรือเปล่า จะมีไตเรื้อรังอีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือเป็นไตเรื้อรังเนี่ยแหละค่ะเช่นสมมุติว่าเป็นไตเรื้อรังระยะที่ไม่เยอะนะคะเป็นระยะ2ระยะ3แล้วก็เกิดมีไตเฉียบพลันซ้อนทับเข้ามานะคะคือมี2อย่างร่วมกันในกรณีนี้นะคะพอฟอกเลือดเสร็จค่ะต้องลุ้นนะคะว่าเปอร์เซ็นต์ไตค่าไตจะดีขึ้นหรือเปล่าแล้วก็มีหลายรายนะคะเช่นสมมุติว่าเป็นระยะ3อยู่ดีๆนะคะเปอร์เซ็นต์ไตอาจจะมีอยู่สักประมาณ50%นะคะแล้วก็เช่นไปทานยาที่มีผลกับไตหรือติดเชื้อรุนแรงนะคะทำให้เปอร์เซ็นต์ไตลดลงเช่นลดลงเหลือน้อยกว่า10นะคะแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นจนคุณหมอต้องตัดสินใจว่าให้ท่านรับการฟอกเลือดอย่างเงี้ยค่ะหลังจากรับการฟอกเลือดนะคะคุณหมอจะประเมินอีกทีหนึ่งค่ะว่าค่าไตของท่านคืนมาไหมซึ่งในกรณีนี้นะคะบางเคสโชคดีมากๆนะคะก็สามารถที่จะหยุดการฟอกเลือดได้นะคะแล้วค่อยลุ้นอีกทีหนึ่งค่ะว่าเปอร์เซ็นต์ไตของเดิม50เนี่ยค่ะจะกลับมาได้เปอร์เซ็นต์ไตกลับมาคืนได้เท่าเดิมหรือไม่นะคะบางเคสเนี่ยก็อาจจะหยุดฟอกเลือดได้นะคะแต่เปอร์เซ็นต์ไตเนี่ยอาจจะไม่ได้50%เท่าเดิมนะคะอาจจะลดลงไปหรือบางเคสก็มีนะคะว่าหยุดการฟอกเลือดได้ด้วยแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์ไตกลับคืนมาด้วยก็จะขึ้นกับหลายปัจจัยนะคะดังนั้นสิ่งที่จะบอกว่าจะหยุดได้หรือเปล่าอันนี้ก็จะต้องเป็นข้อบ่งชี้นะคะว่าหมดข้อบ่งชี้หรือเปล่าอย่างที่หมอบอกไปนะคะถ้าเกิดว่าเหตุผลที่คุณหมอแนะนำว่าต้องรับการฟอกเลือดเป็นไตระยะสุดท้ายนะคะเหลือเปอร์เซ็นต์ไตเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะฟอกเสร็จแล้วจะหวังว่าไม่ต้องฟอกอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่าท่านจะต้องไปเรียนรู้วิธีการอย่างอื่นเช่นไปรับการปลูกถ่ายไตนะคะหรือถ้าเกิดเป็นในกรณีอื่นๆนะคะเช่นให้รับการฟอกเลือดเพราะว่าท่านมีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงอย่างนี้นะคะและปรากฏว่าฟอกเสร็จนะคะเกลือแร่โพแทสเซียมลงแล้วนะคะอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาอย่างนี้ก็อาจจะหยุดการฟอกเลือดได้ขึ้นกับว่าข้อบ่งชี้นั้นๆที่คุณหมอแนะนำฟอกเลือดเนี่ยค่ะหมดไปหรือยังนะคะทีนี้แล้วเวลาจะดูเนี่ยคุณหมอเขาดูอะไรบ้างเรามักจะดู3เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักๆนะคะอาจจะมีเรื่องอื่นๆด้วยนะคะเป็นการตัดสินใจร่วมกันแต่ว่า3เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังไงก็ต้องดูนะคะอย่างแรกก็คือของเสียนะคะถ้าเกิดว่าหยุดฟอกทีไรนะคะคุณหมอหยุดฟอกเลือดทีไรปรากฏว่าเช่นฟอกสุดท้ายนะคะฟอกวันอังคารอย่างเงี้ยค่ะพอวันพุธเราก็จะเช็คเลือดดูวันพฤหัสวันศุกร์เราลองเช็คเลือดดูนะคะปรากฏว่าถ้าเกิดเช็คเลือดแล้วเนี่ยค่ะพอไม่ฟอกทีไร BUN นะคะขึ้นตลอดเลยอันนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งที่ท่านอาจจะจำเป็นจะต้องมารับการฟอกเลือดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดหยุดฟอกแล้วปล่อย BUN ขึ้นตลอดอย่างเงี้ยอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนตามมานะคะหรือเกลือแร่นะคะเกลือแร่ที่เราจะดูเนี่ยมักจะจริงๆก็ดูทุกตัวเลยนะคะแต่ตัวแรกที่
เกลือแร่ที่เราจะต้องดูแน่ๆนะคะก็คือเกลือแร่โพแทสเซียมแล้วก็ภาวะเลือดเป็นกรดค่ะว่าหลังจากที่หยุดการฟอกเลือดเนี่ยค่ะเกลือแร่เป็นอย่างไรนะคะและอันที่3ก็คือปัสสาวะเป็นอย่างไรนะคะบางท่านถ้าเกิดว่าหยุดฟอกเลือดแล้วมีปัสสาวะออกมาไตเริ่มฟื้นเริ่มทำงานเองอันนี้อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ที่ท่านไม่จำเป็นต้องรับการฟอกเลือดนะคะนี่อันนี้อาจจะเป็นความรู้ที่บางท่านอาจจะงงๆหรือว่าลึกเกินไปนะคะหมอขออนุญาตสรุปข้อ4อย่างนี้เลยถ้าคนไข้ไม่อยากฟอกเลือดจริงๆอย่างเงี้ยซึ่งหมอก็เข้าใจว่าไม่มีใครที่จะอยากฟอกเลือดอย่างเงี้ยค่ะหมอก็แนะนำว่าณในสถานการณ์ที่เคสที่ถามหมอมาหมอไม่ทราบจริงๆว่าท่านเป็นไตแบบไหนค่าไตของเดิมเป็นอย่างไรและท่านสามารถที่จะหยุดการฟอกเลือดได้หรือไม่นะคะที่ดีที่สุดก็คือแนะนำปรึกษาถามคุณหมอที่ดูแลไปเลยนะคะว่าในเคสของท่านเนี่ยค่ะสามารถที่จะหยุดได้หรือเปล่านะคะไม่แนะนำนะคะว่างั้นลองหยุดดูแล้วกันว่าแบบไม่มีอาการไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะบางท่านจะลองดูว่าไม่เห็นเป็นไรเลยยังรู้สึกปกติยังไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะระวังที่แบบว่าทุกอย่างจะปกติมาอยู่เรื่อยๆไม่มีอะไรแล้วอยู่ๆเกิดเรื่องทีจะแย่ลงแบบนี้เลยนะคะคือจะกระทันหันทันทีทันใดซึ่งการแย่ลงของไตการแย่ลงของการที่ไม่ได้รับการฟอกเลือดเนี่ยบางทีก็ต้องใช้คำว่าอาจจะถึงชีวิตได้นะคะก็จะมีความรุนแรงพอสมควรนะคะ ก็หมอก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเล่าให้ฟังเบื้องต้นแล้วกันนะคะสำหรับบางท่านที่ถามหมอมานะคะว่าถ้าเกิดจะหยุดการฟอกเลือดเนี่ยค่ะจะต้องดูอะไรบ้างนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ